สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดสำเพ็งนะคะเดี๋ยวแม่จะพามาดูตลาดตอนกลางคืนว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะคะเดี๋ยวพามาเที่ยวนะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นซอยธนาคารธนชาตินะคะข้างในก็จะมีของกระตุ้นแล้วก็พวกสกุชชี่ขายอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะถ้าใครสนใจก็คือเข้าซอยนี้ได้เลยเข้าซอยตรงข้ามเลยที่มีเดินมาจะเจอตุ้มหูขายกันเยอะๆนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปที่ซอยวันหนึ่งก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าเขาจะเดินไปเรื่อยๆจนถึงซอยวานิชหนึ่งเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปที่ซอยวานิชหนึ่งก็เข้ามาในซอยนะคะก็จะมีขายของแบบนะคะแล้วก็พวกของเด็กแล้วก็มีพวกน้ำดื่มตัวกุญแจNever